sometimes if you look into it, you would see that just one day in a week or just a few hours in a week, you would see that coming together in unity and having talk together would really make a good relationship. เช่นเดียวกับครอบครัวของพระเจ้าที่เราทุกคนมีพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะและเราทุกคนเป็นส่วนองค์ประกอบสำคัญเล็กๆน้อยๆต่างๆในครอบครัวนี้เราก็ควรที่จะมีวันหนึ่งที่เราจะมาอยู่ร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพบปะสังสรรค์กัน It's just the same with our church. We are all the same here. There might be some day that we should come together and unite and be one. ในเอเฟซัสบทที่In Ephesians chapter 2. ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่19 In Ephesians chapter 2 verse 19. ในนี้บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไปแต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชนและเป็นครอบครัวของพระเจ้า It says here that so then you Gentiles are not foreigners or strangers any longer. You are now fellow citizens with God's people and members of the family of God. และท่านกลับไปดูในเอเฟซัสเหมือนกันบทที่4 And if you look in Ephesians chapter 4. ในข้อที่15-16 In verses 15 and 16. เมื่อกี้เราได้อ่านไปบ้างแล้ว We read about it a while ago. แต่ให้เรายึดความจริงด้วยใจรักเพื่อจะจำเริญขึ้นทุกอย่าง It says here that instead by speaking the truth in a spirit of love. เพื่อให้จำเริญขึ้นทุกอย่างสู่องค์พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์ We must grow up in every way to Christ who is the head. คือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรักเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้ว And it says here in verse 16 that under control of the different parts of the body fit together and the whole body is held together by every joint which is provided. พี่น้องที่รักศีรษะของท่านรักร่างกายของท่านไหม So I'd like to ask you one thing. Does the head like the other body parts? คิดว่าบางคนอาจจะตอบว่าบางครั้งมันก็ไม่รักเหมือนกัน Sometimes it doesn't fit. โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางครั้งมือของเราที่ซุกซนทำบางสิ่งบางอย่างแล้วบาดเจ็บหรือเจ็บปวดขึ้นมาศีรษะมันก็ไม่อยากจะรับเท่าไหร่ But sometimes when the hand is hurt, the whole body doesn't work at all. The brain or the head. และส่วนใหญ่แล้วร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปเนี่ยมันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน But from the head to the toe, it should be one. พระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร Because God is the head of the church. และพระองค์ทรงรักร่างกายของพระองค์ And God loves each part of the ไม่ว่า body. ร่างกายนั้นบางครั้งจะทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ก็ตาม Even though some parts of the body does the good things or the right things at the moment. พระองค์ทรงประทานความจำเริญขึ้นให้กับคริสตจักรโดยผ่านทางร่างกายในส่วนต่างๆและคริสตจักรก็จำเริญขึ้น But each part of the body comes together to help one another to grow spiritually. เพราะฉะนั้นไม่ว่าแต่ละคนจะทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบในส่วนไหนของร่างกายก็ตามเราล้วนได้รับพระพรจากพระคริสต์ซึ่งเป็นศีรษะเพื่อเราจะได้มีอิริยาบถต่างๆในการที่จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตขึ้น So no matter which part you are, you're still a part of the body, and you're going to be blessed, and you are going to grow with the church together. ในโบสถ์ของเรานะครับในคริสตจักรของเรามีคนอยู่2กลุ่มด้วยกัน There are two types of people in church. คนกลุ่มหนึ่งเขาจะมาร่วมกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางคริสตจักรจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวันไหนเวลาไหนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันสะบาโตเขาจะไม่เคยขาดการนมัสการร่วมกันกับพี่น้อง There's two types. The first type is that the kind where
this kind of group goes to every activity of the church, no matter what day of the week, and especially Saturday. They will put every single effort that they have into these activities. คนกลุ่มที่สองจะเป็นคนกลุ่มที่มาบ้างไม่มาบ้าง But the second group will be comes sometimes and doesn't come sometimes, or it's not all the time. คนกลุ่มที่สองนี้จะดูว่าวันสะบาโตนี้ใครเทศ Sometimes this kind of group will see this Sabbath who is going to be the speaker, ใครร้องเพลงพิเศษ who will have the special item, ใครสอนบทเรียน who will teach the Sabbath school. คนนั้นมาโบสถ์หรือเปล่า Is that person there today, คนนี้มาโบสถ์หรือเปล่า or is that other person? ถ้าคนนั้นเทศฉันไม่มา If that person will be the speaker, I wouldn't come. ถ้าคนนี้ร้องเพลงพิเศษฉันไม่มา If that person will have the special item, ถ้า I คนนั้น wouldn't มาฉันไม่มา come. If he comes, I won't come. บางคนในกลุ่มที่สองจะเป็นอย่างนี้ Well, the second group is usually like this. ผมฟังเรื่องหนึ่งผมแปลกใจมาก I listened to one story and I had a เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง feeling, and this is a true story too. เขาบอกว่ามีศาสนาจารย์คนหนึ่ง There was one pastor. เขาบอกว่าถ้าสมาชิกคนนี้มาโบสถ์ฉันจะไม่ไปโบสถ์ If the pastor says, if the members of the church comes, I wouldn't come to church. สมาชิกคนนี้ Oh, วันโอลิวันเขาทะเลาะ the pastor says, if this person comes to church, I wouldn't come. เขาเป็นศาสนาจารย์ของโบสถ์ He's the pastor of the church. และเขาประกาศออกชัดเจนว่าถ้าสมาชิกคนนี้มาโบสถ์ฉันจะไม่มาโบสถ์ And he said it out loud that if this person, this member of the church comes, I won't come. ฟังเรื่องนี้แล้วผมแปลกใจมากเขาเป็นศาสนาจารย์ของโบสถ์นะแต่เขาบอกว่าถ้าสมาชิกคนนี้มาโบสถ์เขาจะไม่มาโบสถ์ And he really said it out loud that if he comes, I won't come. และสมาชิกคนนั้นก็ประกาศเหมือนกัน So this person said it out loud too. ถ้าศาสนาจารย์คนนี้มาโบสถ์ฉันก็จะไม่ไปโบสถ์เหมือนกัน He says that if the pastor comes to church, I won't come as well. สุดท้ายเป็นยังไงครับโบสถ์นั้น So what happened to the church? Nobody Nobody came to church. เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วในที่สุดโบสถ์นี้ก็ตายสนิท So when this incident happened, มันน่าเศร้ามากแล้วเราต้องย้ายศาสนาจารย์คนนั้นออกไปแล้วเราก็ต้องหาคนผู้รับใช้คนใหม่ไป และพอผู้รับใช้คนใหม่ไปนี่กว่าเราจะสามารถฟื้นจิตวิญญาณของสมาชิกในโบสถ์นั้นกลับมาได้เนี่ยใช้เวลานานนับ10 ปี So when this incident happened, we went and find another pastor and put him to this church. So before this church came back to normal again, it took us so many years. พี่น้องที่รักการมาโบสถ์ไม่ได้มาเพื่อใครสักคนหนึ่งที่เราไม่ชอบหน้า When you come to church, it doesn't mean that you come for a reason, like you come because of this person or เราไม่ได้มาเพื่อจะมาฟังศาสนาจารย์คนที่เราชื่นชอบเทศนาถ้าคนนี้ไม่เทศเราก็ไม่มาไม่ใช่ doesn't mean that we come to church because if this pastor comes, I will come because he's a really good pastor. เรามาโบสถ์เพราะพระเจ้าอยู่ที่นี่ But we come because God is here. ใครจะเทศนาใครจะมาหรือใครจะไม่มาหรือจะเป็นอะไรก็ช่างแต่เราพระเจ้าอยู่ที่นี่เรามาหาพระเจ้า No matter who is the speaker, no matter who has a special accent, but I come to church because God is พี่ here. น้องลองคิดแบบง่ายๆถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ว่าฉันมาหาพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นกับโบสถ์ของเรา So let us all think together. If you just set your mind into this one thing that you come to church because you come from God. What แต่ will ละคน happen? มาหาพระเจ้าแต่ละคนมาหาพระเจ้าเมื่อทุกคนมาหาพระเจ้าโบสถ์ของเราเป็นไงครับมันก็เต็มด้วยคนที่มาหาพระเจ้าทั้งหมด So if each one of us thinks this way, that we come to church because we come from God, then each member of the church comes here with the same thought. ใครจะเทศนาก็เป็นพระคำของพระเจ้า So no matter who's the speaker, he speaks for ใคร God. จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าใครจะร้องเพลงพิเศษก็เป็นการสรรเสริญพระเจ้า So no matter who sings or anything else, he or she does this because to sing praises to God.
พี่น้องที่รักเราลองเปลี่ยนทัศนะนี้ และบอกว่านี่คือการมาโบสถ์จากจิตวิญญาณของเราไม่